สวัสดีค่ะพบกับรายการ Buddhist History Channel นะคะกับดิฉันนัทปิยาค่ะอย่างที่ได้บอกกับท่านผู้ชมทุกท่านเอาไว้นะคะว่าจะพาไปดูเรื่องราวของจารึกที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาในสมัยทวารวดีค่ะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะคะดิฉันก็อยากจะขอพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลประวัติเบื้องต้นของอักษรและภาพรวมต่างๆของจารึกที่ค้นพบในสมัยทวารวดีกันก่อนค่ะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าวัฒนธรรมการเขียนอักษรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงแรกนั้นยังไม่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะคะแต่ได้ไปหยิบยืมเอาตัวอักษรจากอินเดียใต้มาใช้ในการเขียนจารึกกันค่ะและถ้าจะพูดถึงประวัติของอักษรจากอินเดียนะคะเราก็สืบสาวราวเรื่องได้ว่ามีอยู่ด้วยกัน2กลุ่มใหญ่ๆค่ะคืออักษรในกลุ่มพราหมีและกลุ่มคาโรสตีค่ะอักษรทั้ง2กลุ่มนี้นะคะคาดว่าน่าจะประดิษฐ์ขึ้นใช้ในช่วงยุคสมัยที่ใกล้เคียงกันค่ะโดยได้มีการค้นพบเหรียญจารึกที่เก่าแก่ที่สุดจารึกทั้งอักษรพราหมีและคาโรสตีอยู่บนเหรียญนั้นด้วยกันนะคะที่เมืองสาเดรีรัฐปัญจาบประเทศปากีสถานอายุราวพุทธศตวรรษที่ 1-2 ค่ะจารึกอักษรพราหมีที่เก่าแก่ที่สุดและเกี่ยวข้องกับพุทธศาสนานะคะก็คือจารึกในสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชราชวงศ์มารยะค่ะและจากการวิเคราะห์ลักษณะเฉพาะของตัวอักษรพราหมีที่ใช้ในราชวงศ์นี้นะคะก็ทำให้นักวิชาการบางท่านตั้งข้อสันนิษฐานว่าอักษรพราหมีนี้น่าจะถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ก่อนพุทธศตวรรษที่ 2แล้วค่ะส่วนจารึกอักษรพราหมีที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นค้นพบที่เมืองโวคานประเทศเวียดนามอายุราวพุทธศตวรรษที่ 7-8 ค่ะและสำหรับอักษรปารวะที่ทวารวดีและเมืองอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยืมจากอินเดียมาใช้นั้นก็เป็นอักษรในกลุ่มพราหมีนะคะเรียกว่าอักษรปารวะก็เพราะเป็นอักษรพราหมีที่ยืมมาจากช่วงยุคสมัยของราชวงศ์ปารวะในอินเดียตอนใต้ราวพุทธศตวรรษที่ 11-12 ค่ะและเมื่อการเวลาผ่านไปนะคะชาวท้องถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้ปรับเปลี่ยนอักษรปารวะไปเป็นแบบเฉพาะตนมากขึ้นจนกลายเป็นอักษรหลังปารวะอักษรเขมรและอักษรมอญตามลำดับค่ะโดยในสมัยทวารวดีอักษรเหล่านี้ได้นำมาใช้กับทั้งภาษาบาลีสันสกฤตมอญและเขมรนะคะมีนักวิชาการบางท่านค่ะได้ทำการวิเคราะห์ถึงว่าอักษรปารวะที่พบในสมัยทวารวดีนั้นมีความคล้ายคลึงกับอักษรพราหมีในยุคสมัยของกษัตริย์ราชวงศ์ใดในอินเดียใต้ซึ่งอาจารย์จุไรรัตน์ลักษณะสิริและอาจารย์กรรณิกาวิมลเกษมนะคะก็มีความเห็นตรงกันค่ะว่าอักษรปารวะของทวารวดีนั้นคล้ายคลึงกับอักษรพราหมีของพระเจ้าสิงหวรมันกษัตริย์แห่งราชวงศ์ปารวะในราวพุทธศตวรรษที่ 11 ค่ะแต่อาจารย์เกรียงศักดิ์พลอยแสงนะคะกลับเห็นว่าอักษรปารวะของทวารวดีมีความคล้ายคลึงกับอักษรพราหมีในยุคของพระเจ้าศิวัตขันธวรมันราวพุทธศตวรรษที่ 10-11 ค่ะซึ่งหากเราพิจารณาถึงช่วงเวลานะคะก็จะเห็นความใกล้เคียงแล้วก็คาบเกี่ยวกันอยู่นะคะทำให้เกิดคำถามนะคะว่ากษัตริย์ทั้ง2พระองค์นั้นใช่พระองค์เดียวกันหรือเปล่านะคะแต่จากการสืบสาวเรื่องราวของกษัตริย์ในราชวงศ์ปallวะนะคะเราก็พบว่าพระเจ้าสิงหวรมันนั้นนะคะเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์ปallวะค่ะได้รับการยกย่องให้เป็นพระมหาราชาเป็นพระเจ้าแห่งความเจริญรุ่งเรืองของราชวงศ์ปallวะนะคะแล้วก็เป็นพระราชบิดาของพระเจ้าสิงหวิษณุหรือพระเจ้าอวนิสิงหะค่ะอย่างไรก็ตามนะคะก็ไม่ปรากฏปีที่ครองราชย์ของพระองค์ค่ะแต่ปรากฏปีครองราชย์ของพระเจ้าสิงหวิษณุและพระเจ้าปรเมศวรวรมันที่2นะคะในราวพุทธศักราช 1099 ถึง 1233 ค่ะนอกจากนี้ก็มีพระเจ้าสิงหวรมันที่2นะคะครองราชย์ในพุทธศักราช 979 ถึง 1003 พระเจ้ามเหนทรวรมันที่1ครองราชย์ช่วงพุทธศักราช 1133 ถึง 1172 นะคะส่วนพระเจ้าศิวัตขันธวรมันที่อาจารย์เกรียงศักดิ์กล่าวถึงนั้นนะคะก็พบว่าเป็นกษัตริย์ปallวะที่ครองเมืองทังยกตกะในช่วงต้นถึงกลางพุทธศตวรรษที่ 9 ค่ะจากลำดับพงศาวดารของราชวงศ์ปallวะนะคะเราก็จะเห็นว่าช่วงการครองราชย์ของกษัตริย์ในบางพระองค์นั้นมีความคาบเกี่ยวกันอยู่นะคะ
คือช่วงครองราชย์ของพระเจ้าสิงหาวิษณุและพระเจ้าปรเมศวรวรมันที่2นะคะไปคาบเกี่ยวกับช่วงครองราชย์ของพระเจ้ามเหนทรวรมันที่1ค่ะทำให้เราเห็นนะคะว่าเรื่องราวลำดับของราชวงศ์ปรวะนั้นก็ยังคลุมเครืออยู่ค่ะยังขาดหลักฐานนะคะที่จะช่วยไขข้อข้องใจให้กับเราในเรื่องของการครองราชย์ที่คาบเกี่ยวกันอยู่นี้ค่ะอาจเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วช่วงการครองราชย์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1099 ถึง 1233 ซึ่งรวมเป็นเวลาราวๆ 135 ปีนั้นมีกษัตริย์ครองราชย์อยู่ในช่วงนี้ถึง 3 พระองค์คือพระเจ้าสิงหวิษณุพระเจ้าปรเมศวรวรมันที่2และพระเจ้ามเหนทรวรมันที่1อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อพิจารณาถึงหลักฐานอ้างอิงด้านอักขรวิทยาก็พบว่าจารึกอักษรพราหมีในสมัยปลวะที่ใช้ภาษาปรกิตมีอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่9นะคะในขณะที่จารึกอักษรพราหมีภาษาสันสกฤตของปลวะเริ่มจานขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่10ถึง11ค่ะซึ่งหลักฐานจารึกที่พบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแน่นอนว่ารวมถึงทวารวดีนะคะก็เป็นอักษรปลวะนะคะที่ใช้กับภาษาสันสกฤตบาลีมอญแล้วก็เขมรค่ะเราไม่พบอักษรปลวะที่ใช้กับภาษาปรกิตเลยนะคะดังนั้นก็อาจจะอนุมานได้นะคะว่าอักษรปลวะที่เราใช้ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นพัฒนามาจากอักษรพราหมีภาษาสันสกฤตที่ประดิษฐ์ขึ้นในช่วงยุคสมัยของราชวงศ์ปลวะจากอินเดียใต้ราวพุทธศตวรรษที่10ถึง11ค่ะแม้ว่าข้อมูลที่ได้จากการลำดับพงศาวดารของกษัตริย์ที่ดิฉันได้กล่าวนามไปข้างต้นนะคะจะยังคลุมเครืออยู่ในบางพระองค์แต่หลักฐานด้านอักขรวิทยาของจารึกอักษรพราหมีภาษาสันสกฤตที่จานขึ้นในราชวงศ์ปลวะและคาดว่าเป็นต้นแบบของอักษรปลวะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่รวมถึงทวารวดีกลับไปตรงกับช่วงยุคสมัยของพระเจ้าสิงหวรมันที่2ค่ะนั่นคือพุทธศักราช979ถึง1003หรือราวพุทธศตวรรษที่10ถึง11นะคะดังนั้นหากอ้างอิงจากหลักฐานทางด้านวิวัฒนาการของอักขรวิทยาในราชวงศ์ปลวะและข้อมูลการลำดับพงศาวดารของกษัตริย์ราชวงศ์ปลวะตามที่นักวิชาการอินเดียได้ศึกษาไว้ก็อาจเป็นไปได้ค่ะว่าอักษรปลวะที่พบในสมัยทวารวดีและเมืองอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับอิทธิพลหรือหยิบยืมมาจากรูปแบบของอักษรพราหมีในสมัยของพระเจ้าสิงหวรมันที่2แห่งราชวงศ์ปลวะค่ะแน่นอนนะคะว่าคำว่า copy and develop นะคะไม่ได้เกิดขึ้นมาในยุคเราๆเท่านั้นนะคะแต่คิดว่าน่าจะมีมาคู่โลกนานแล้วล่ะค่ะอย่างเช่นเรื่องของอักขรวิทยานะคะที่เกิดขึ้นในยุคโบราณของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ใช่ไหมคะมีการยืมหรือว่า copy มาจากอินเดียใต้นะคะแต่ภายหลังก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบลักษณะนะคะให้เป็นลักษณะเฉพาะตนของเอเชียมากขึ้นแล้วก็เรียกกันว่าเป็นอักษรหลังปลวะค่ะและจากนั้นนะคะอักษรหลังปลวะนี่แหละค่ะก็ถูกเปลี่ยนแปลงรูปร่างรูปแบบนะคะให้มีลักษณะเฉพาะตนเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนชาติไปค่ะซึ่งในประเทศไทยของเราเองนะคะก็มีการค้นพบจารึกโบราณที่มีรูปแบบของอักษรแตกต่างกันไปถึง5กลุ่มด้วยกันค่ะ 1. จารึกกลุ่มอักษรปลวะและอักษรหลังปลวะช่วงอายุราวพุทธศตวรรษที่12ถึง14 2. จารึกกลุ่มอักษรปลวะและอักษรมอญช่วงพุทธศตวรรษที่12ถึง21 3. จารึกกลุ่มอักษรเขมรโบราณช่วงพุทธศตวรรษที่15ถึง16 4. จารึกกลุ่มอักษรเขมรโบราณช่วงพุทธศตวรรษที่17ถึง18 5. จารึกกลุ่มอักษรเขมรโบราณอักษรธรรมและอักษรไทยโบราณช่วงพุทธศตวรรษที่19ถึง24ค่ะสำหรับจารึกที่พบในช่วงยุคสมัยของทวารวดีนั้นนะคะก็มีทั้งอักษรปลวะอักษรหลังปลวะอักษรเขมรและอักษรมอญค่ะซึ่งความหลากหลายของอักษรนี้นะคะก็ทำให้เราได้เห็นว่าสังคมทวารวดีเป็นสังคมที่เปิดกว้างมีความหลากหลายทั้งในด้านชนชาติและวัฒนธรรมเป็นสังคมที่เปิดรับเอาผู้คนและวัฒนธรรมจากหลากหลายที่เข้ามาอยู่ด้วยกันค่ะเป็นต้นว่าชาวทวารวดีอาจจะมีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมด้านศาสนาและจารึกกับชาวปยูที่อาศัยอยู่ทางตอนล่างของประเทศพม่าค่ะ
ทั้งนี้เพราะจากงานวิจัยของสำนักงานหอสมุดแห่งชาติร่วมกับกรมศิลปากรพบว่าจารึกอักษรปลวะภาษาบาลีบทเจธรรมาที่ค้นพบในสมัยทวารวดีราวพุทธศตวรรษที่12มีรูปแบบลักษณะของตัวอักษรเหมือนกันกับจารึกอักษรปลวะภาษาบาลีบทเยธรรมาของชาวปยูในช่วงพุทธศตวรรษเดียวกันค่ะซึ่งจากหลักฐานจารึกแผ่นทองอักษรปลวะภาษาบาลีและสันสกฤตและจารึกบทอิติปิโสที่ค้นพบที่เมืองมิงกุลประเทศพม่าทางทีมวิจัยของสำนักงานหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรศาสตร์และภาษาศาสตร์ก็ได้ให้ข้อสรุปค่ะว่าชาวปยูนั้นนับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทในขณะเดียวกันค่ะทางด้านอาจารย์ปันหละก็ได้สรุปงานวิจัยเกี่ยวกับชาวมอญในทวารวดีว่าส่วนใหญ่แล้วนับถือพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะมีความเป็นไปได้มากนะคะที่ผู้คนส่วนใหญ่ในทวารวดีจะนับถือพุทธศาสนาแบบเถรวาทค่ะทั้งนี้นะคะได้มีการค้นพบจารึกคาถาเยธรรมาเป็นจำนวนมากในจังหวัดนครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการค้นพบบทสวดนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมจักรกัปปวัตนสูตรหลายจารึกในจังหวัดนครปฐมและลพบุรีค่ะจากจารึกภาษามอญที่พบในสมัยทวารวดีอาจารย์จุไรรัตน์เห็นว่าชาวมอญในทวารวดีน่าจะมีความเกี่ยวเนื่องทางเผ่าพันธุ์กับชาวมอญที่อาศัยอยู่ทางพม่าตอนล่างค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ทางตอนใต้ของดินแดนของชาวปยูในยุคนั้นนะคะทั้งนี้เพราะชาวมอญทั้งสองกลุ่มมีความเหมือนกันทั้งในด้านภาษาศาสตร์วัฒนธรรมและความเชื่อค่ะส่วนทีมงานของสำนักหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรนะคะก็ได้สรุปประเด็นนะคะว่าชาวมอญนั้นนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในราวพุทธศตวรรษที่ 12-14 พวกเขานับถือพุทธศาสนามีภาษาท้องถิ่นของตนก็คือภาษามอญนะคะแล้วก็ในช่วงต้นนะคะได้ยืมเอาอักษรปลวะจากทางอินเดียใต้มาใช้ในการเขียนจารึกต่างๆค่ะอย่างไรก็ตามค่ะวัฒนธรรมของอินเดียในสมัยนั้นนะคะมีอิทธิพลต่อชาวท้องถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอาณาจักรทวารวดีทั้งในด้านอักษรศาสตร์และภาษาศาสตร์ค่ะดังจะเห็นได้จากว่ามีการค้นพบหลักฐานจารึกโบราณอักษรปลวะภาษาบาลีและสันสกฤตอยู่ในพื้นที่เหล่านี้อยู่มากค่ะนอกจากนี้การค้นพบหลักฐานจารึกโบราณอักษรปลวะภาษาเขมรบาลีและสันสกฤตในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยหรือภาคอีสานก็ทำให้ทีมงานวิจัยของสำนักงานหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรได้ตั้งข้อสันนิษฐานค่ะว่าวัฒนธรรมอินเดียได้เข้าไปสู่ชาวท้องถิ่นที่อาศัยอยู่ในภาคอีสานในสมัยทวารวดีผ่านทางวัฒนธรรมของชาวเขมรและยังได้สรุปนะคะว่าวัฒนธรรมอินเดียนั้นผ่านเข้าสู่อาณาจักรทวารวดีด้วยกัน2ช่องทางคือเข้ามาทางภาคใต้สู่ดินแดนภาคกลางที่เป็นพื้นที่ของประเทศไทยในปัจจุบันกับผ่านเข้ามาทางอาณาจักรเขมรโดยเข้าสู่ดินแดนทางภาคตะวันออกและอีสานของประเทศไทยในปัจจุบันค่ะอย่างไรก็ตามค่ะพม่าทางตอนล่างน่าจะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่วัฒนธรรมอินเดียนะคะเผยแพร่เข้ามาสู่ผู้คนในทวารวดีส่วนเส้นทางที่วัฒนธรรมอินเดียเข้ามาทางใต้ของประเทศไทยนั้นอาจผ่านเข้ามาทางอาณาจักรศรีวิชัยหรือเข้ามาถึงศูนย์กลางทวารวดีที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางของประเทศไทยโดยตรงค่ะอักษรปลวะน่าจะมีการใช้อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็รวมถึงอาณาจักรทวารวดีนะคะอยู่ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 12-13 ค่ะและหลังจากนั้นนะคะจึงมีการดัดแปลงรูปแบบของตัวอักษรให้มีความเป็นท้องถิ่นมากขึ้นค่ะทีมงานวิจัยของสำนักงานหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรได้สรุปนะคะว่าการดัดแปลงรูปแบบของอักษรที่เรียกว่าอักษรหลังปลวะน่าจะนำมาใช้กับภาษามอญเขมรบาลีและสันสกฤตในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 14-15 ค่ะซึ่งในประเด็นนี้นะคะอาจารย์เฉเอมแก้วคล้ายผู้เชี่ยวชาญด้านอักษรและภาษาโบราณได้อนุมานว่าการใช้อักษรหลังปลวะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-14 ส่วนอาจารย์จุไรรัตน์เห็นว่าน่าจะอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13-15 ค่ะจากนั้นค่ะชาวเขมรก็ได้นำเอาอักษรหลังปลวะมาเป็นอักษรต้นแบบในการประดิษฐ์อักษรเขมรโบราณขึ้นมาใช้เองค่ะ
และจากการค้นพบจารึกอักษรเขมรนะคะอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ที่จังหวัดลพบุรีค่ะก็ทำให้ทีมงานของสำนักงานหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรนะคะตั้งข้อสันนิษฐานว่าอักษรเขมรน่าจะเข้ามามีอิทธิพลต่อชาวทวารวดีในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะอย่างไรก็ตามค่ะสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือดีรีนะคะก็ได้มีการตีพิมพ์เผยแพร่จารึกอักษรเขมรที่ค้นพบที่บ้านตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะอายุราวพุทธศตวรรษที่ 15 ในหนังสือสารถาจารึกในประเทศไทยเล่มหนึ่งนะคะแต่งโดยอาจารย์เฉเอมค่ะซึ่งจากข้อมูลหลักฐานตรงนี้นะคะเราก็อาจจะได้ข้ออนุมานใหม่นะคะว่าจริงๆแล้วอักษรเขมรนั้นน่าจะเข้ามามีอิทธิพลต่องานเขียนจารึกของชาวทวารวดีตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 15 ค่ะในช่วงยุคสมัยตอนปลายของอาณาจักรทวารวดีชาวมอญได้มีการประดิษฐ์อักษรมอญขึ้นใช้นะคะโดยคุณฮันเตอร์เอียนวัตสันนะคะได้อ้างอิงถึงจารึกอักษรมอญที่เก่าแก่ที่สุดว่าเป็นจารึกของอาณาจักรหริพุนชัยอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 ซึ่งเป็นอักษรที่พัฒนาดัดแปลงมาจากอักษรหลังปลวะค่ะค่ะกล่าวโดยสรุปนะคะก็คือว่าชาวมอญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีภาษามอญใช้ในการติดต่อสื่อสารเป็นของตนเองนะคะแต่ในด้านอักษรนั้นได้ยืมจากชาติอื่นมาใช้นะคะมาเมื่อในสมัยของอาณาจักรหริพุนชัยนะคะชาวมอญจึงได้นำเอาอักษรหลังปลวะมาเป็นต้นแบบในการประดิษฐ์อักษรมอญของตนขึ้นมาใช้เองค่ะทีมงานวิจัยของหอสมุดแห่งชาติและกรมศิลปากรก็ได้ให้ข้อมูลนะคะว่ามีการค้นพบจารึกอักษรมอญจำนวน7หลักที่จังหวัดลำพูนอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 ค่ะเนื้อหาจารึกกล่าวถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาวมอญและความเชื่อในพุทธศาสนาแบบเถรวาทนอกจากนี้ค่ะอิทธิพลของอักษรมอญยังเผยแพร่ออกไปถึงทางภาคใต้ของไทยนั่นคือมีการค้นพบจารึกอักษรมอญอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17-18 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อสิ้นสุดอาณาจักรหริพุนชัยไปในราวพุทธศตวรรษที่ 18-19 ก็ถือว่าวัฒนธรรมทวารวดีในยุคปลายที่ชาวมอญในอาณาจักรหริพุนชัยสืบทอดเอาไว้ได้สิ้นสุดลงไปด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่ดิฉันได้นำเสนอท่านผู้ชมไปนะคะสรุปแล้วนะคะก็ว่าด้วยเรื่องถึงความเป็นมาของอักษรปลวะนะคะแล้วก็วิวัฒนาการของอักษรโบราณต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะรวมไปถึงความเชื่อมโยงของอักษรภาษาและความเชื่อของชาวทวารวดีที่มีต่อประเทศอินเดียแล้วก็อาณาจักรอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะเอาละค่ะในตอนต่อไปนะคะดิฉันจะขอพาทุกท่านนะคะไปศึกษาเรื่องราวของจารึกที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ค้นพบในทวารวดีค่ะโดยเราจะไปเจาะประเด็นกันที่จารึกอักษรปลวะภาษาบาลีกันก่อนเลยนะคะเอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะค่ะสำหรับภาพที่ใช้ประกอบในรายการในวันนี้นะคะก็พยายามให้เป็นภาพที่ตรงกับข้อมูลงานวิจัยหรือว่าใกล้เคียงกับข้อมูลงานวิจัยที่สุดนะคะเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพตัวอย่างประกอบการวิจัยค่ะ